นางซาบรีนาซิงรองโฆษกกระทรวงกลาโหมสหรัฐออกแถลงต่อผู้สื่อข่าวว่าขณะนี้ท่าเรือชั่วคราวริมชายฝั่งของฉนวนกาซาได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วและกำลังรอการเคลื่อนตัวครั้งสุดท้ายนอกชายฝั่งอย่างไรก็ดีมีการคาดการณ์กันว่าจะมีลมแรงและคลื่นทะเลสูงซึ่งจะทำให้ส่วนประกอบของท่าเรืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ปลอดภัยดังนั้นในส่วนท่าเรือและเรือทหารที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างจึงยังคงอยู่ที่ท่าเรืออัชดอดต่อไปทั้งนี้ทางกองบัญชาการกลางสหรัฐยืนหยัดที่จะทำการย้ายท่าเรือแห่งนี้ให้เข้าที่เข้าทางในอนาคตอันใกล้ซึ่งน่าจะเป็นไปในช่วงปลายสัปดาห์แผนสำหรับท่าเรือแห่งนี้ได้รับการประกาศครั้งแรกโดยประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาโดยมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมการส่งมอบความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมที่จำเป็นอย่างยิ่งแก่ฉนวนกาซาจากนั้นทางกองกำลังและเรือของกองทัพสหรัฐก็จะออกเดินทางไปยังทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเพื่อสร้างท่าเรือแห่งนี้โดยเริ่มก่อสร้างในเดือนเมษายนใช้งบประมาณไปอย่างน้อย$320 ล้านสหรัฐทั้งนี้ในกระบวนการที่จะเกิดขึ้นเมื่อท่าเรือเปิดนั้นคือความช่วยเหลือที่จะถูกส่งผ่านท่าเรือพาณิชย์ไปยังแท่นลอยน้ำนอกชายฝั่งฉนวนกาซาซึ่งจะถูกถ่ายโอนไปยังเรือลำเล็กจากนั้นก็จะนำไปที่ท่าเรือและนำขึ้นบกส่งให้รถบรรทุกนำไปแจกจ่ายต่อไปขณะเดียวกันนายแมทธิวมิลเลอร์โฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐก็ได้ออกแถลงข่าวระบุว่าอิสราเอลจะเปิดจุดผ่านแดนคาริมชาลอมอีกครั้งในวันพุธซึ่งทางสหรัฐก็กำลังดำเนินการเรื่องนี้อยู่เพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นจริงนอกจากนี้อิสราเอลยังบอกกับสหรัฐด้วยว่าราฟาจะเปิดอีกครั้งเพื่อจัดส่งเชื้อเพลิงซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการแยกเกลือออกจากน้ำทั้งนี้หากจุดผ่านแดนคาริมชาลอมและราฟาเปิดอีกครั้งก็จะถือเป็นเรื่องสำคัญเพราะสหรัฐไม่ต้องการเห็นความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมถูกจำกัดหรือขัดขวางไว้ไปในทางใดทางหนึ่งส่วนปัญหาการเจรจาหยุดยิงในฉนวนกาซาสหรัฐระบุว่าจะสามารถแก้ปัญหาความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันได้ระหว่างอิสราเอลและฮามาสขณะที่กองกำลังอิสราเอลบุกเข้ายึดจุดผ่านแดนสำคัญในเมืองราฟาเมื่อวันอังคารซึ่งปิดกั้นเส้นทางการส่งมอบความช่วยเหลือที่สำคัญนายโอซามาฮัมดานเจ้าหน้าที่อาวุโสของกลุ่มฮามาสออกมาเตือนระหว่างการให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวที่กรุงเบรุตของเลบานอนว่าหากกองทัพอิสราเอลยังคงเดินหน้ารุกรานเมืองราฟาต่อไปจะไม่มีการบรรลุข้อตกลงสงบศึกกลุ่มฮามาสกล่าวหาอิสราเอลบ่อนทำลายความพยายามในการยุติการสู้รบของสงครามที่ดำเนินมา7 เดือนซึ่งทำให้กาซาพังพินาศและประชาชนหลายแสนคนต้องไร้บ้านและหิวโหยรอยเตอร์รายงานว่าความคิดเห็นเกี่ยวกับการสงบศึกดังกล่าวมีขึ้นในขณะที่อิสราเอลบุกโจมตีเมืองราฟาซึ่งตั้งอยู่ทางตอนใต้ของเมืองกาซาซิตี้ศูนย์รวมของชาวปาเลสไตน์พลัดถิ่นนับล้านคนที่แสวงหาที่พักหลังจากอิสราเอลบุกโจมตีฉนวนกาซาด้านโจไบเดนกล่าวปาฐกถาที่อาคารรัฐสภาสหรัฐเนื่องในพิธีวันรำลึกประจำปีของพิพิธภัณฑ์อนุสรณ์การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ว่าผู้คนจำนวนมากคงลืมไปแล้วว่ากลุ่มฮามาสเป็นผู้ปลดปล่อยความหวาดกลัวด้วยการเปิดฉากโจมตีอิสราเอลเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมผมไม่ลืมคุณก็ไม่ลืมและพวกเราจะไม่ลืมอีกทั้งเรายังจะได้เห็นการต่อต้านชาวยิวที่เพิ่มมากขึ้นอย่างมากในอเมริกาและทั่วโลกขณะที่ไอแซค เฮอร์ซอกประธานาธิบดีอิสราเอลกล่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าวิทยาเขตของสหรัฐแปดเปื้อนไปด้วยความเกลียดชังอย่างไรก็ตามไบเดนยืนกรานว่าไม่มีวิทยาเขตใดในสหรัฐหรือสถานที่ใดในอเมริกาที่แสดงการต่อต้านชาวยิวใช้คำพูดสร้างความเกลียดชังหรือข่มขู่การใช้ความรุนแรงในรูปแบบใดก็ตามเช่นเดียวกับกลุ่มผู้ประท้วงสงครามในฉนวนกาซาซึ่งปฏิเสธต่อต้านชาวยิวและวิพากษ์วิจารณ์การขาดความสนใจต่อข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการล่วงละเมิดนักศึกษาชาวมุสลิมและชาวปาเลสไตน์ขณะเดียวกันทำเนียบขาวยังเปิดเผยมาตรการเพิ่มเติมเพื่อควบคุมต่อต้านชาวยิวในวิทยาเขตต่างๆซึ่งรวมถึงคำแนะนำจากกระทรวงศึกษาธิการสหรัฐในการระบุการเลือกปฏิบัติต่อต้านชาวยิวและความเกลียดชังในรูปแบบอื่นๆตลอดจนประชุมกับบริษัทเทคโนโลยีหลายแห่งเพื่อหารือเกี่ยวกับวิธีการจัดเนื้อหาต่อต้านชาวยิวเช่นกันมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ